ไปสุดที่เราสุดจังอ่ะเจริญธรรมสวัสดีค่ะไพลิวสมาสิกขาสันติอโศกค่ะกิ๊กสุทิพย์วงอามาสมาสิกขาสันติอโศกค่ะค่ะในตอนนี้นะคะเราก็อยู่ณที่พุทธสถานราชธานีอโศกหรือบ้านลาดเบืองเรือนนั่นเองค่ะในวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 18 มีนาคม 2556 ซึ่งอีก 28 วันนะคะก็จะมีการจัดงานตลาดอาริยะค่ะนอกจากจะมีกสิกรรมไร้สารพิษแล้วนะคะเรายังมีเรือลำใหญ่ๆด้วยนะคะที่เราจะต้องเอาลงแม่น้ำมูลเพื่อที่จะคืนชีวิตสู่แม่น้ำมูลอีกครั้งค่ะค่ะและเรือเหล่านี้นะคะก็ได้ผ่านการซ่อมแซมมาแล้วค่ะแต่บางส่วนก็ยังซ่อมแซมยังไม่เสร็จค่ะและในวันนี้นะคะก็ได้มีการโยกย้ายเรือจากจุดซ่อมแซมไปยังลานเบิ่งฟ้าค่ะเรือที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูวันนี้นะคะก็จะเป็นเรือที่เคยอยู่ในฉากในภาพยนตร์เรื่องพระนเรศวรด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าอุปสรรคการทำงานเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะตอนนี้เราสองคนนะคะก็ได้อยู่ที่จุดซ่อมเรือค่ะค่ะและด้านหลังของเรานะคะก็จะเห็นได้ว่าหลวงปู่พ่อครูสมณโพธิลักษณ์นะคะมาดูแลแล้วก็มีท่านสมณะญาติธรรมและนักเรียนสมาสิกขานะคะช่วยกันย้ายเรือค่ะค่ะจุดที่สำคัญนะคะคือทางโค้งตรงนั้นเลยค่ะคือว่ามันจะมีต้นตาลเกะกะเยอะแยะเลยค่ะเรือเราจะข้ามผ่านไปได้ไหมเราก็ต้องไปดูกันอีกทีค่ะว่าจะได้ถอนต้นตาลอะไรอย่างนี้หรือเปล่าค่ะดินมันยุบกันครั้งที่แล้วมันอาจลำเล็กกว่านี้นะช้าๆนี่มันยังช้าๆได้ดูไม้ยันนอกยันจะแผ่นนู้นพอแล้วได้แล้วเหรอมันไม้ก็แค่ตีมันถึงเฮ้ยอีกรอบนึงเรียบร้อยครับผม
รือใหญ่ขนาดนี้นะคงผ่านไปได้ยากแน่เลย ฝั่งซ้ายก็เป็นต้นตาลฝั่งขวาก็เป็นเสาไฟฟ้าถ้างั้นเราก็มาดูนะคะว่าเรือจะผ่านไปได้หรือเปล่าค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะที่บอกนะคะว่าการเคลื่อนย้ายเรือลำใหญ่มาในเส้นทางนี้นะคะเป็นการยากลำบากพอสมควรเลยค่ะอย่างที่ว่านะคะเรือของเราหลบเสาไฟฟ้าแต่ก็ต้องมาเจอกับต้นตาลนะคะทำให้รถโฟล์คลิฟท์ที่คุมท้ายเรือนะคะสะบัดตกข้างถนนไปนิดนึงแล้วเราต้องหยุดขบวนเรือเพื่อที่จะถอดโฟล์คลิฟท์ออกทำให้เรือนั้นสามารถเคลื่อนย้ายไปที่ลานเบิกฟ้าได้สะดวกขึ้นค่ะการเคลื่อนย้ายเรือมาลานเบิกฟ้านะคะก็ทำให้ต้นตาลนั้นลาบเป็นหน้ากองเลยค่ะยันมาเลยแทงบูมมาเลยเป็นเตไม่ได้อะมันต้องเอาขึ้นเดี๋ยวนะมันเตกระดกไอ้ยกพอได้ยังนี่ได้นะลงเตยกแนวโฟล์คลิฟท์ขึ้นได้ไหมเดี๋ยวไปเคลื่อนย้ายเรือในวันนี้นะคะก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะไม่มีอะไรเสียหายนอกจากต้นตาลที่ล้มราบเป็นหน้ากองค่ะโอกาสหน้านะคะเราจะพาท่านผู้ชมมาดูการขนย้ายเรือลงแม่น้ำมูลด้วยกันค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ค